ครับผมโอโบพระมารอีสานบ้านเฮาครับว่าสิออกมายิงป่านะครับ แต่ว่าสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยนะครับเบิ่งข้างหลังมืดครึ้มนะครับ แล้วก็มีผักตบครับลมพัดลมแห้งพัดผักตบเข้ามาลมพัดผักตบเข้ามาทางด้านหลังนะครับโอ้บึงต้นไม้ด้านหลังหมดลมมาแต่ละเทือนะครับปิวครับลมพัดผักตบเข้ามาดันไม้นี่เคยมายิงปลานิ่นนะครับ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งนี่นะครับสภาพอากาศลมพัดแห้งแล้วก็ผัดเอาผักตบชวาเข้ามาตันไปแล้วครับนี่ไม้เคยยิงปลานิ่นนะครับเคยยิงปลานิ่นขึ้นต้นยูคาต้นนี้นะครับนี่ต้นลมกำลังพัดดีๆโอ้หมวกปิวครับ หมวกผมปิวแล้วนี่ครับลมแห้งเกินครับมื้อนี้ว่าสิออกมาซองเบิ่งคลื่นน้ำว่าแม่นน้ำทะเลว่าแม่นคลื่นน้ำโขงกระโดดนี่ผักตบตันเมื่อแล้วครับบอลจอมยิงปลานิ่นก็ได้ถอนกำลังครับมือนี้บ่ได้ยิงดอกนะครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งมายิงปลาชะโดจักหน่อยซะก่อนเนาะติดตามกันเบิ่งครับครับผมให้พี่น้องเบิ่งสภาพหมายยิงปลามื้อนี้นะครับดูจากต้นไม้ครับว่าสิออกมายิงปลานะครับว่าสิออกมาจอบเบิ่งปลาชะโดมากับปืนตัวนี้ครับนี่ครับห่างขึ้นยิงปลาครับอยากมีแต่เสียงลมหน่อยจักหน่อยนะครับโอ้หมากระยานี่ครับเบิ่งน้ำซะก่อนครับนี่ลมพัดน้ำพัดพักตบเข้ามานะครับนี่สิเป็นสภาพหมายยิงปลาไม่ได้ยิงหรอกครับมือนี่เป็นจังสินะครับออกมาแล้วลมพัดแห้งเดี๋ยวสิออกแล้วครับเดี๋ยวจะออกจากนี้แล้วครับเพราะว่าลมมาแห้งหลายกับยันงาใหม่นะครับให้พี่น้องเบิ่งสภาพคลื่นน้ำซะก่อนนี่ครับหมายที่เคยมายิงปลานิ่นนะครับนี่คือหมายที่เคยมายิงปลานิ่นแล้วก็จอบยิงปลาชะโดว่าน้ำขึ้นแล้วว่าจะออกมาจอบยิงปลาชะโดนะครับแต่ว่ายิงบ่ได้ครับมือนี้โอเคครับย่างกลับซะก่อนเบิ่งลมพัดพักตบเข้ามาฝั่งนี้เบิดนะครับสภาพพายุเข้าครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับโอ้ลมแห้งกันดีครับต้องได้ถอยแล้วครับถอยสภาพอากาศแบบนี้บ่ไหวอลีครับลมแห้งครับลมแห้งต้นไม้ต้นยูคาโลดโอ้ยพายุเข้าครับ เดี๋ยวสิพาออกไปรอเบิงแถวขางทางนะครับแถวขางทางดำขางทางใหญ่เผื่อมันมีบ่องบ่ล่มแล้วปลาคออาจจะเข่านะครับพวกปลาคอปลาสูตรปลากระสูตรอาจจะเข่านะครับมื้อนี้บ่ได้กินหรอกครับปลาชะโด ลมแห้งเกินครับเดี๋ยวตามไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวจะออกไปขางทางดำครับให้พี่น้องเบิ้งสภาพน้ำนะครับตอนนี้อยู่ทางดำแล้วนะครับอยู่ทางใหญ่ครับมาสิออกเบิ่งมาส่องเบิ่งปลาอยู่ข้างทางแต่ว่าบ่ได้คือเก่าครับบ่ได้คือเก่าเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งสภาพน้ำนะครับน้ำจันอากาศอำนวยครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งสภาพน้ำนะครับอันนี้น้ำจันอากาศอำนวยครับเบิ่งสภาพน้ำซะก่อนเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนี่ลมแห้งครับว่าแมนทะเลคลื่นน้ำมาว่าแมนทะเลนะครับ
สภาพน้ำจันทร์ครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับพายุเข่าครับนี่ครับเส้นทางอากาศอำนวยอำเภอศรีสงครามนครพนมครับเส้นทางนี้เบิ้งฝั่งนี้ฝั่งทางหนองตะไคร้ทางคุมไต้นะครับของอากาศอำนวยส่วนฝั่งทางนี้เป็นฝั่งทางบ้านน้ำเมืองครับโอ้ลมแห้งคือน้ำแห้งน้ำขึ้นแล้วนะครับน้ำขึ้นแล้วพายุเขาพร้อมมือนี่โอเคครับบอหมานนะครับมือนี่ผมมีหวังยิ่งครับเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วว่าจะออกมาส่องเบิ่งชะโดอยู่ของแซงนะครับแต่ว่าลมแห้งพัดตบเข้ามาปิดหมายเบิ่เลยมือนี่บอหมานนะครับลมแห้งสิพัดออกไปอีกแล้วเอาเป็นว่าไปพบกันคลิปหน้าครับมือนี่พอได้ยิงจักบาทครับเอาโบประมาณที่3,000เท่าครับ